คุณเคยฝันแบบเดิมซ้ำๆไหมฝันถึงใครบางคนที่เป็นรักแรกผมเจอเขาในฤดูหนาวที่อบอุ่นที่สุดจริงๆแล้วเรื่องนี้บุ๊กไปคุยกับคนเขียนบทมาครับก็คือเขาว่าแต่งเรื่องนี้มาจาก Canon Indie เพลง Canon Indie มีความหมายที่แบบลึกซึ้งมากเลยนะครับทั้งไวโอลินที่บรรเลงอยู่ในเพลง Canon Indie เนี่ยก็คือ2ตัวใช่ไหมครับบางคนไม่รู้ใช่ก็คือเขาจะเล่นวนกันเป็นลูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกันไปเรื่อยๆก็เหมือนตัวละคร2ตัวที่เขาดำเนินชีวิตเหมือน Canon Indie ครับก็คือเขาก็จะวนกันไปเรื่อยๆซึ่งแบบเหมือนเป็นขนานกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับนิรันดรใช่มันก็เกี่ยวพันกับบรรเลงไม่รู้จบด้วย อย่าคิดว่าชื่อเรื่องไม่มีความหมายแล้วกัน ทุกอย่างมีซับเทคหมดครับผมพอบุ๊กได้รับสารนี้มาใช่ปะจากแทนคุณแล้วเขาก็บอกว่าเป็นคนรักเก่าของเรานะซึ่งเราก็ความจำเสื่อมใช่ปะเราก็ไม่รู้แต่เราเชื่อเขานะเพราะว่าไดอารี่ที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็นลายมือเราเราก็คิดว่าเขาก็คงไม่หลอกเราหรอกเราก็เลยไปหาเขาด้วยอยากไปเจอคนรักเก่าอะไรเงี้ยแต่ว่าใจเราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะด้วยความเป็นนักข่าวอยู่แล้วครับมันก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายขนาดนั้นใช่ทำให้ไปเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรมหลายๆอย่างเป้าหมายหลักของตัวละครทั้งสองคนก็คือทุกคนมีความต้องการสิ่งหนึ่งละกันของตัวเองตัวบทเพลงก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากได้ตัวแทนคุณก็มีภาษากายปกติมีความกังวลอยู่บ้างแต่อยู่ในระดับปกติคุณอ่านภาษากายผมคุณอาจจะอยากปกป้องเขาเพราะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าครับผมในเรื่องผมรับบทเป็นดร.แทนคุณครับนักอาชญาวิทยาครับก็คือมาช่วยตำรวจเนี่ยตามหาตัวฆาตกรตัวจริงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้ต้องสงสัยคนไหนเป็นฆาตกรเป็นเรื่องราวที่ทำให้ตัวของนักอาชญาวิทยาแทนคุณกับนักข่าวฆาตกรรมของบทเพลงเนี่ยได้มาเจอกันพอเจอกันแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นที่มันต้องแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันว่าจะทำยังไงให้คดีเนี่ยมันผ่านไปแล้วก็พอทำไปทำกันมาเนี่ยมันก็เกิดการแมทชิ่งกันว่ามันมีบางอย่างที่มันลงล็อกกันแล้วมันต้องช่วยกันเลยครับเพราะว่าถ้าบทเพลงไม่มีแทนคุณไม่มีบทเพลงเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวไปกันต่อไม่ได้เฮ้ยนี่ผมแทนคุณคนรักของคุณผมว่าแทนคุณเขาเป็นคนที่ค่อนข้างถ้าอยู่ในการทำงานเนี่ยเขาจะค่อนข้างนิ่งแล้วก็เหมือนช่างสังเกตคนตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเวลาอยู่กับบทเพลงเนี่ยก็เหมือนเขาได้แบบว่ารีแลกซ์มากขึ้นแทนคุณเป็นคนรักจริงครับแล้วก็เป็นคนจริงใจแต่ว่าในความจริงใจของเขาเขาก็ต้องซ่อนเลนบางอย่างเพื่อหน้าที่ของเขาครับบอกแค่นี้แทนคุณก็เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในการทำงานเหมือนเรามันออกแนวแบบแข่งกันนิดนึงกับตัวดาวกับแทนคุณเพราะว่าคนนี้ก็จะเอาทฤษฎีตัวเองมาใช้อันนี้ก็จะเอาทฤษฎีตัวเองมาใช้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนมาจากที่เดียวกันเราก็จะรู้ว่าคนนี้มันเก่งเขาเป็นอันดับ1ของคลาสอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นอันดับ2เราก็จะแบบรู้สึกว่าเราจะอยากแบบสู้กับเขาแต่ว่ามันก็คือเป้าหมายเดียวกันก็คือการสืบคดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบสนุกในการแบบไขคดีร่วมกันอะไรเงี้ยตัวแทนคุณเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากแบบสูงเพราะเขารับบทเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะมีความรู้แล้วก็มีความเคร่งขรึมเขาเรียกว่าต้องทำบุคลิกให้ดูมีความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะไม่ได้มีมุมในแบบขี้เล่นอะไรกับเราก็ส่วนตัวหมื่นไมค์กับตัวแทนคุณอาจจะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นต่อไปเราจะเอาโค้ดอีกว่าเราเป็นแบบอัตลักษณ์ของเขาคล้ายๆกับว่าเราจะใส่อินโฟเมชันเข้าไปด้วยแต่ที่เอาอินโฟเมชันนั้นแบบเป็นความรู้สึกเราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวจากที่แบบผมเคยเล่นอย่างถ้าเป็นแบบที่ผ่านๆมาผมก็จะเล่นเป็นนักศึกษาเล่นเป็นคนที่โตกว่าแบบมากในธุรกิจแต่ว่าเรื่องนี้เราเล่นเป็นแบบนักอาชญาวิทยาก็คือมันไม่ได้แบบใกล้ความเป็นจริงชีวิตเราอะไรเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะยากเพราะมันไกลตัวนี่แหละมันก็ยากอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นลักษณะหรือว่าเราต้องมีชุดความคิดที่เราเป็นนักอาชญาวิทยาเกาะไว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครั้งแรกยังงงอยู่เลยว่านักอาชญาวิทยาคืออะไรนะครับพี่อะไรเงี้ยเขาคือตำรวจหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นแบบนักสืบหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็ต้องไปคุยกับนักอาชญาวิทยาตัวจริงถ้าเราอยากเป็นนักอาชญาวิทยาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างหมายถึงว่าต้องสังเกตหรือว่ามีจุดไหนที่แบบว่าเราเอามาใช้ในการแสดงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับฟอสจริงจังมากครับใช่คือฟอสเนี่ยจะเป็นสายชิลแหละแต่ว่าพอโดนพีเติ้ลบีฟมาว่าเฮ้ย
ชิลไปนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอจะเล่นแล้วมันจะดึงมายากนะอะไรเงี้ยช่วงคิวแรกๆอะไรเงี้ยแล้วคิวหลังๆฟอร์ดก็แบบเหมือนสวมบทไปเป็นแทนคุณเลยอะไรเงี้ยครับก็ใช้วิธีแบบเหมือนตัวเองเข้าไปเป็นแทนคุณตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความน่ารักของฟอร์ดปล่อยออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยระหว่างอยู่ที่กองอะไรเงี้ยครับ บุญว่าเขามีบุคลิกที่ดูเหมือนจะเนียบๆเหมือนกัน แต่ถ้าเรื่องนิสัยไม่เหมือนเลยดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่าฟอร์ดเขามีความแบบเป็นวัยรุ่นที่ชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมต่างกันแต่เขาเล่นออกมาในคาแรคเตอร์ของแทนคุณได้ดี หนูว่าเหมาะค่ะ เหมาะตรงที่ว่าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นมากๆ เท่สุดๆแล้วก็หนูคิดว่าพี่ฟอร์ดเหมาะ กลับมาแล้วเหรอบทเพลง เราเจอกันได้ไหม มึงบ้าปะเนี่ย กับคนที่มึงไม่รู้จักด้วยซ้ำ ผมแทนคุณ คนรักของคุณไง คนรักของผมเหรอ เป็นบทเพลงครับผมเป็นนักข่าวอาชญากรรมครับคาแรคเตอร์บทเพลงเขาเป็นคนมุ่งมั่นครับเป็นคนมีความฝันใช่แล้วก็พยายามจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงให้ได้ครับคือตัวบทเพลงอะครับได้รับจดหมายมาจากคนหนึ่งซึ่งกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นคนรักเก่าของบทเพลงครับแล้วซึ่งบทเพลงเนี่ยเป็นคนที่ความจำเสื่อมก็เลยโอเคเชื่อก็ได้แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนรักเราจริงๆเพราะเขามีไดอารี่ใช่แล้วก็นัดไปเจอกันปุ๊บกลายเป็นว่าบทเพลงแทนที่จะไปเจอแทนคุณอย่างเดียวกลายเป็นว่าไปเจอศพบทเพลงก็เข้าไปเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ครับบุ๊กคิดว่าความยากอยู่ที่ตัวบทด้วยครับหมายถึงตัวคาแรคเตอร์บทเพลงเขาก็เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งแหละครับผมที่มีความฝันแล้วก็มีปมในอดีตของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนมีปมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ผมว่าบทเพลงเป็นคนที่อุดมการณ์ชัดเจนในสิ่งที่จะทำเพราะว่าเขาคือสื่อ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะตามหาข่าวตามหาความจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เป็นคนไข้ที่เซนซิทีฟค่ะ แล้วก็เป็นคนคิดมาก มีความคิดที่ซับซ้อนค่ะ เพราะว่าความทรงจำของบทเพลงไม่ใช่แค่ความจำเสื่อมธรรมดา บทเพลงก็จะเป็นคนดื้อๆคนหนึ่งละกันแบบคือด้วยตัวคดีอะไรเงี้ยเราก็จะตัดสินไปอีกทางนึงแต่ว่าเขาก็จะเหมือนแบบไม่ยอมจะเถียงจะมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องก็จะมีแบบฉากที่ต้องแบบเถียงกับบทเพลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าใครดูแววตาเขาดีบุญว่าแววตาเขาจะมีความแบบคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาในการพูดของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีตัวละครเขาแบบจะมีความเหม่อลอยอยู่ๆก็เหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่มันคือความลับในบทเพลงนั่นเองบุ๊กว่าพื้นฐานคนเป็นนักข่าวเอาจริงๆก็แค่อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากถามอยากรู้อยากตามหาความจริงที่สงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือเหมือนเราก็ทำกันบ้านไปว่าข่าวที่เราต้องการมันมีเนื้อหาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็พยายามจะถามเขาให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเอาจริงเรื่องนี้หนักสุดแล้วครับด้วยเป็นดราม่าด้วยแหละโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยคือบุ๊กตั้งใจทุกคาแรคเตอร์ที่เล่นอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะไกลตัวบุ๊กแล้วก็เรื่องนี้มันมีชั้นทางความรู้สึกค่อนข้างเยอะมันมีไดนามิกในการที่จะเล่นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็มันค่อนข้างยากสำหรับบุ๊กเหมือนกันในเรื่องนี้เพราะว่ามันต้องเล่นอะไรที่มันแบบขึ้นไปอีกสเต็ปอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาตั้งใจมากๆก็รู้สึกว่าบุ๊กก็ทำได้ดีครับผมหนูว่าพี่บุ๊กทำออกมาได้ดีอยู่แล้วค่ะเห็นแบบพี่เขาตั้งใจมากๆแล้วก็ตัวละครนี้ค่อนข้างยากไม่เคยมีซีนอารมณ์ในการถ่ายบ่อยเท่านี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบตอนถ่ายบางคนอาจจะคิดว่าเราถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีข้ามไปข้ามนู่นข้ามนี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยโลเคชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีก็เป็นซีนอารมณ์บางทีก็เป็นซีนยิ้มบางทีก็เป็นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยต้องเมเนจดีๆครับผมโชคดีที่มีพี่เติ้ลเขาแบบว่าบุ๊กถ้าสมมติเล่นซีนนี้เสร็จต้องไปเล่นซีนยิ้มบุ๊กพยายามสลัดทิ้งให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพอจะไปเล่นดราม่าอีกพี่เติ้ลเขาจะมีเวลาให้แก๊ปนิดนึงช่วงไปทัชอัพหรืออะไรเงี้ย